ยินดีต้อนรับสู่ Talk Taxi ที่สถานีรถไฟโอกาวะยืนรออยู่ด้วยสีหน้าคาดหวังจนเมื่อคาโอรุปรากฏตัวขึ้นเธอก็เผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวคาโอรุชมว่าวันนี้เธอแต่งตัวดูดีมากโอกาวะถามกลับว่าทำไมถึงไม่โดดเรียนเหมือนเคยเขาตอบพร้อมรอยยิ้มว่าคงโดดไม่ได้เพราะวันนี้คือทริปอำลาระหว่างเขากับเธอพร้อมบอกว่าเขาลางานมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะย้อนไปในคืนนั้นคาโอรุไปหาโอกาวะที่โรงเรียนทั้งสองพูดกันด้วยความขมขื่นต่างฝ่ายต่างบอกว่าเกลียดกันคาโอรุจึงพูดว่าถ้าอย่างนั้นเรื่องของพวกเขาคงจบเพียงเท่านี้เขาเอ่ยต่อว่าเธอมีคู่มั่นที่สมบูรณ์แบบส่วนเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์และการแสดงออกจอมปลอมก่อนจากกันเขาขอเพียงอย่างเดียวให้มีสักวันที่ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ด้วยกันโอกาวะรับปากในที่สุดพอโอกาวะรู้ตัวอีกทีคาโอรุก็เอนตัวหลับอยู่บนไหล่ของเธอเขาบอกว่าเมื่อคืนดื่มกับแขกจนถึงตี 3ก่อนจะทำทีแกล้งหลับจนคนรอบข้างในขบวนรถถึงกับอมยิ้มกับภาพนั้นเมื่อมาถึงหาดมิอุระทั้งคู่ตัดสินใจปิดโทรศัพท์เพื่อใช้เวลาวันสุดท้ายอยู่ร่วมกันให้คุ้มค่าที่สุดพวกเขาไปที่ศาลเจ้าและเขียนคำอธิษฐานไว้ด้วยกันโอกาวะอธิษฐานขอให้นักเรียนทุกคนสอบผ่านคาโอรุจึงเอ่ยชมว่าเธอเป็นครูที่ดีมากแต่เธอกลับพูดเบาๆว่าถึงจะเป็นแบบนั้นก็ไม่มีนักเรียนคนไหนชอบเธออยู่ดีทั้งคู่มานั่งคุยกันอย่างผ่อนคลายคาโอรุบอกว่าสาเหตุที่นักเรียนไม่ชอบโอกาวะอาจเป็นเพราะเธอปฏิบัติกับนักเรียนเท่าเทียมกันเกินไปเขาเล่าต่อว่าตอนที่เขาเริ่มทำงานเป็นโฮสต์ใหม่ๆเขาก็คิดแบบเดียวกันคิดว่าต้องดูแลลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแต่กลับไม่มีใครพอใจในตัวเขาเลยจนเจ้านายบอกให้เขาลองสร้างจุดเปรียบเทียบเขาเลยเลือกที่จะเข้าหาคนที่ชอบและทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความแตกต่างนั้นผลก็คือเขากลายเป็นที่นิยมขึ้นมาคนที่รับความสนใจจะรู้สึกพิเศษส่วนคนที่ถูกเมินก็อยากได้รับการดูแลแบบนั้นบ้างเขาพูดปิดท้ายว่าการทำดีกับทุกคนมันอาจดูไม่จริงใจเกินไปโอกาวะฟังแล้วก็ยอมรับว่าเขาพูดถูกเธอเองก็พยายามอย่างมากเพื่อไม่ให้ใครเกลียดแต่คาโอรุกลับพูดเบาๆว่าบางทีเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยไปโรงเรียนเขาเลยอาจไม่เข้าใจอะไรเลยก็ได้โอกาวะถามคาโอรุว่าจริงๆแล้วเขาอยากไปโรงเรียนไหมเขาตอบว่าเธอเป็นคนแรกที่เคยถามคำถามนี้บางทีเขาก็ไม่ได้อยากไปเพราะทุกครั้งที่ต้องไปโรงเรียนมันเต็มไปด้วยการบังคับและความกลัวโอกาวะฟังแล้วบอกว่าเธอเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเพราะมันอาจไม่ใช่การไม่อยากไปเรียนแต่เป็นเพราะอยากไปโรงเรียนอย่างมีความสุขมากกว่าและรู้ว่าคงไม่มีวันเป็นแบบนั้นจึงไม่อยากไปเขาหันมามองเธอด้วยแววตาประหลาดใจก่อนจะพูดว่าทำไมเธอถึงเข้าใจเขาได้ขนาดนี้ไม่นานคาโอรุก็ขอให้เธอเล่าเรื่องที่น่าอายที่สุดในชีวิตให้ฟังโอกาวะหัวเราะเบาๆแล้วเล่าว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องความรักตอนนั้นเธอหลงคนคนหนึ่งมากจนกลายเป็นความคลั่งอยากรู้ทุกเรื่องของเขาทั้งแอบดูโทรศัพท์ทั้งสะกดรอยตามจนอีกฝ่ายรำคาญและพูดให้เธอไปตายเธอก็เลยกระโดดน้ำจริงๆแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อยากตายแค่ไม่รู้จะทำยังไงกับความรู้สึกนั้นดีคาโอรุหัวเราะออกมาเบาๆเสียงหัวเราะของเขาทำให้บรรยากาศรอบตัวดูผ่อนคลายและทำให้โอกาวะรู้สึกสบายใจอย่างประหลาดทั้งคู่แวะเข้าร้านอาหารบรรยากาศที่ควรจะอบอุ่นกลับกลายเป็นตึงเครียดเมื่อบทสนทนาเริ่มกลายเป็นการโต้เถียงโอกาวะพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าคาโอรุยังคงปิดกั้นตัวเองเพราะเรื่องชนชั้นเธอบอกว่าไม่รู้ว่าเขาเคยผ่านอะไรมาบ้างแต่เธอมองเห็นว่าเขาเป็นคนที่เก่งและเข้มแข็งมากกว่าที่เขาคิดคาโอรุเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะบอกว่าเขารู้ดีว่าเธออยากเปลี่ยนเขาแต่บางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้เขาอยากให้ทริปนี้เป็นแค่ช่วงเวลาที่ทั้งคู่ได้สนุกด้วยกันไม่ต้องคิดถึงสิ่งอื่น
หลังจากนั้นทั้งคู่เห็นโปสเตอร์งานดอกไม้ไฟคาโอรุพูดขึ้นว่ามันคงน่าสนุกแต่ก็แอบพูดเบาๆว่าครั้งหน้าเขาอาจจะมาดูคนเดียวไม่มีเธออยู่ข้างๆทั้งคู่เดินเที่ยวด้วยกันแวะซื้อของเล็กๆน้อยๆและหัวเราะให้กันเหมือนลืมเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อถึงชายหาดโอกาวะบอกว่าก่อนจะกลับอยากให้ทั้งคู่เขียนเรียงความสั้นๆสำหรับทริปนี้คาโอรุหัวเราะแล้วรีบวิ่งไปคว้าไม้ขึ้นมาเขาก้มลงเขียนบนพื้นทรายอย่างตั้งใจคำที่ปรากฏออกมาคือดูแลตัวเองนะครับคุณครูคาโอรุพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่แววตากลับดูเศร้าเขาบอกว่านี่เป็นเดทแรกในชีวิตของเขาแม้จะผ่านผู้หญิงมามากมายกินข้าวดื่มเหล้าหรือจูบพวกเธอมันนับไม่ถ้วนแต่ไม่มีครั้งไหนที่รู้สึกว่าเป็นการออกเดทจริงๆเขาพูดต่ออย่างหนักแน่นว่าที่ไม่กล้าจูบโอกาวะเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรปากของเขาสกปรกเกินไปสำหรับเธอโอกาวะสายหน้ารีบเอ่ยปฏิเสธแต่คาโอรุเพียงยิ้มบางๆเหมือนจะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นเขาบอกว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆเป็นคนที่พูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้โดยไม่คิดน้ำตาของโอกาวะไหลออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่เธอไม่อยากให้เขาพูดราวกับไม่เห็นคุณค่าตัวเองคาโอรุมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วลงคล้ายคำล้อเล่นแต่เต็มไปด้วยความจริงใจเขาถามว่าถ้าเธอยอมหนีไปกับเขาพวกเขาจะย้ายไปอยู่เมืองที่ไม่มีใครรู้จักใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์เล็กๆด้วยกันเขาพูดว่าถ้าเป็นแบบนั้นเธออาจจะตกงานถูกพ่อแม่ตัดจากกองมรดกถูกคู่มั่นที่เพียบพร้อมทอดทิ้งส่วนตัวเขาเองก็คงถูกไล่ออกจากคลับไม่มีเงินจ่ายหนี้แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็พูดปิดท้ายด้วยสายตาที่นิ่งลึกและอบอุ่นว่าอย่างน้อยทั้งคู่ก็จะได้อยู่ด้วยกันโอกาวะพูดขึ้นทั้งน้ำตาแต่ยังฝืนยิ้มเธอบอกว่าถ้าไม่มีเงินก็ทำงานพาร์ทไทม์สิจะได้หาเงินมาใช้ชีวิตด้วยกันคาโอรุหัวเราะเบาๆตอบกลับว่าเธอคงไปทำงานเป็นแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนเขาจะไปเป็นคนงานก่อสร้างทั้งคู่หัวเราะกับภาพที่ตัวเองจินตนาการไว้แต่น้ำเสียงกลับแฝงด้วยความเศร้าเพราะต่างก็รู้ว่านั่นคือการหนีที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงบรรยากาศเงียบลงเมื่อโอกาวะค่อยๆโน้มตัวเข้าไปหาเขาเพื่อจูบแต่คาโอรุขยับหลบพร้อมพูดเสียงสั่นว่าเขาจะไม่จูบเธอเด็ดขาดทว่าหลังจากนั้นเพียงชั่วอึดใจเขากลับเป็นฝ่ายโน้มตัวลงมาจูบเธอเองอย่างอ่อนโยนราวกับเป็นการบอกลาที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆเมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับคาโอรุบอกให้เธอกลับก่อนส่วนเขาจะนั่งขบวนถัดไปและให้บอกลากันตรงนั้นเลยทั้งคู่แลกหมวกที่ซื้อมาด้วยกันเป็นของแทนใจก่อนต่างฝ่ายต่างหันหลังเดินคนละทางคาโอรุมองตามแผ่นหลังของเธอจนลับตาน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเขาอยากวิ่งตามเธอไปแต่สุดท้ายก็เลือกจะหันหลังกลับปล่อยให้ทุกอย่างจบลงตรงนั้นทั้งคู่ต่างซึมซับความรู้สึกของกันและกันในความเงียบที่แสนอ่อนไหวจนกระทั่งโอกาวะเปิดมือถือขึ้นมาเห็นข้อความแจ้งเตือนจากโรงเรียนว่ามีผู้ปกครองโทรมาสอบถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับโฮสต์คนนั้นเพราะนัตสึกิเห็นทั้งสองอยู่ด้วยกันที่หน้าโรงเรียนในขณะเดียวกันคาโอรุที่ยังรออยู่ก็ต้องชะงักเมื่อคาวาฮาระเดินเข้ามาหาเขาถามด้วยสีหน้าประหลาดใจว่ามาทำอะไรที่นี่คาวาฮาระตอบเสียงแข็งว่าแม่ของโอกาวะเป็นคนบอกว่าเธออยู่ที่หาดมิอุระเขาจึงมารอเพราะเธอคือคู่มั่นของเขาจากนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าสนุกไหมที่ขโมยผู้หญิงของคนอื่นมาปั่นหัวเล่นแบบนี้คาโอรุหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดอย่างเย้ยหยันว่าใช่เขาเป็นโฮสต์ทั้งตัวและหัวใจแล้วพูดท้าทายว่าถ้าอยากรู้วิธีมัดใจผู้หญิงเขาจะสอนให้เองจากนั้นก็หันหลังเดินหนีไปคำพูดนั้นยิ่งจุดไฟโกรธในใจคาวาฮาระเขาพุ่งเข้าชกเต็มแรงร่างของคาโอรุเสียหลักล้มตกลงจากบันไดคาวาฮาระมองลงมาด้วยสีหน้าสับสนก่อนจะเดินหนีไปเงียบๆในเวลาเดียวกันโอกาวะที่ได้รับโทรศัพท์ก็มุ่งหน้ากลับไปที่โรงเรียนทันที
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะ